ตั้งแต่ในสมัยอดีตมนุษย์เรานั้นต้องประสบกับมหันตภัยหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆที่มาพร้อมกับการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาลของโลกไม่ว่าจะเป็นพายุขนาดน้อยใหญ่ต่างๆภัยจากน้ำท่วมใหญ่ในช่วงฤดูฝนภัยจากอากาศที่หนาวจัดในช่วงฤดูหนาวและภัยจากการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูร้อนและในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในยุคใหม่ของเราครับโดยที่ภัยพิบัตินี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์หรือว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเองก็ตามแต่ก็เป็นภัยร้ายยุคใหม่ที่มาพร้อมกับอากาศร้อนๆในช่วงฤดูแล้งแบบนี้ครับซึ่งนั่นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นจากไฟป่านั่นเองครับและในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับรายการ CMU Research Idol จะพาทุกท่านไปพูดคุยนะครับกับนักวิจัยที่คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการวิจัยปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นจากปัญหาหมอกควันนั่นเองครับซึ่งอาจจะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองหรือทัศนคติที่มีต่อปัญหาเหล่านี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเราจะได้ไปพูดคุยกับอาจารย์ดร.ทิพวรรณประภามณฑล Research Idol ของเราในวันนี้ครับอาจารย์ทิพวรรณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ครับผมค่ะวันนี้พอดีเรามีตัวอย่างวิเคราะห์ปัสสาวะนะคะปัสสาวะค่ะจะดูสารพิษในปัสสาวะค่ะซึ่งนั่นหมายถึงว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหมอกควันที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ค่ะเป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งคุยกับอาจารย์ได้ไหมครับเชิญค่ะครับขอบคุณครับตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องอะไรครับอาจารย์ครับค่ะเป็นเครื่องเรียกสั้นๆว่า HPLC นะคะ HPLC ครับผมเป็นเครื่องมือที่สามารถวิเคราะห์สารต่างๆได้มากมายแต่ตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์สารชนิดหนึ่งที่อยู่ในปัสสาวะของเรานี่แหละใช่ไหมปัสสาวะของคนเนี่ยค่ะครับผมก็เป็นเครื่องที่สามารถจะตรวจวัดสารต่างๆได้หลายชนิดนะคะแต่วันนี้เรากำลังวิเคราะห์สารที่ขับออกมาในปัสสาวะของกลุ่มตัวอย่างที่เราไปเก็บมาจากพื้นที่ต่างๆในทั้งจังหวัดเชียงใหม่และอีกหลายจังหวัดในช่วงภาวะหมอกควันคือนั่นหมายถึงว่าเครื่องนี้สามารถที่จะบอกเราได้ว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาหมอกควันเนี่ยเขามีสุขภาพเป็นอย่างไรใช่ไหมครับอาจารย์ก็สามารถจะเชื่อมโยงได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราก็จะสัมผัสสารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้เนี่ยนะคะไม่เฉพาะในพื้นที่อื่นๆนะคะในเมืองพวกเราก็จะได้รับเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงที่มีหมอกควันนะคะแต่อาจจะไม่เท่ากันอาจจะไม่เท่ากันแต่ทีนี้มันอาจจะมีข้อสงสัยบางอย่างครับอาจารย์ครับเพราะว่าปัญหาหมอกควันเป็นปัญหาที่กับหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเป็นปัญหาที่กับทางเดินหายใจหรือเปล่าและแล้วปัสสาวะเกี่ยวอะไรด้วยอย่างนี้ครับอาจารย์ครับค่ะปัญหาทางเดินหายใจเนื่องจากว่าอากาศหมอกควันจะเป็นเรื่องอากาศใช่ไหมครับเป็นเรื่องมลพิษทางอากาศทีนี้ทางเดินหายใจนี่ก็จะมาจากเพราะเราหายใจเอาอากาศเข้าไปใช่ไหมครับฉะนั้นโรคทางเดินหายใจก็จะเป็นอันแรกเป็นอาการเฉียบพลันที่เราจะเห็นนะคะทีนี้ในอันถัดไปเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อหายใจเข้าไปแล้วก็จะมีอาการแล้วก็มีฝุ่นละอองมีสารต่างๆก็จะเข้าสู่กระแสเลือดนะคะสารพิษที่อยู่ในฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยนะคะสามารถจะดูดซับเข้าไปในกระแสเลือดแล้วร่างกายก็จะผ่านกระบวนการทางเคมีในร่างกายในที่สุดมีส่วนหนึ่งที่ขับมาในปัสสาวะเราก็มาตรวจปัสสาวะเพื่อจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าคนนั้นได้รับสารพิษกลุ่มนี้เข้าไปมากน้อยประมาณไหนนะคะคือสารที่ถูกดูดซึมเข้าไปในเส้นเลือดฝอยที่ปอดแล้วก็เข้าสู่ระบบเลือดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในร่างกายแล้วก็ขับมาในปัสสาวะก็จะมาวัดที่สาเหตุที่แท้จริงนะครับสาเหตุจริงๆครับอาจารย์เนี่ยเพราะว่าหลายคนทราบหลายคนไม่ทราบว่าปัญหาของหมอกควันถ้าจะพูดได้ถูกต้องเป็นควันอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์เนี่ยได้ทั้งหมอกควันและควันถ้าหมอกควันในช่วงหนาวอะค่ะครับผมช่วงที่ร้อนแล้วไม่มีหมอกนะคะเหลือแต่ควันล้วนๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงของควันล้วนๆเลยครับผมแต่ว่าคำว่าหมอกควันอาจจะใช้เป็นเทอมเป็นคำอีกคำหนึ่งที่เราแปลว่าอากาศไม่ดีเนี่ยนะคะครับผมอาจารย์ครับแล้วสาเหตุที่แท้จริงนะผมขออนุญาตใช้คำว่าหมอกควันก็แล้วกันนะอาจารย์นะครับผม
สาเหตุที่แท้จริงของหมอกควันเนี่ยมันมาจากอะไรครับอาจารย์ครับ ถ้าพูดถึงหมอกควันของภาคเหนือเนาะ ครับ ภาคเหนือตอนบนนะคะสาเหตุหลักเลยจริงๆณตอนนี้งานวิจัยมาถึงว่ามีการเผาชีวมวลคำว่าชีวมวลก็คือเผาพวกพืชต่างๆ ครับ นะะ ผม ค่ะซึ่งเผาเล็กๆมันก็อาจจะยังไม่เกิด ครับ ปัญหานะคะแต่มันต้องเป็นการเผาในพื้นที่ขนาดใหญ่พื้นที่ขนาดใหญ่ เช่นป่า ครับ พื้นที่เกษตร ครับ หรือว่าพื้นที่โล่งอะไรข้างทางหลังที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากเพราะฉะนั้นจะเกิดควันเยอะค่ะซึ่งการเผาเหล่านี้ทำให้เกิดหมอกควันของภาคเหนือตอนบนของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นแอ่งเนาะแล้วก็อากาศค่อนข้างนิ่งในช่วงเดือนมีนาคมค่ะซึ่งหลายท่านอาจจะบอกเอ๊ะแล้วในเมือง ครับ นะคะในเมืองเราก็มีการจราจร ครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดฝุ่นละอองในระดับหนึง ครับผม ค่ะแต่ว่าในเชียงใหม่เราซึ่งเป็นเมืองอันดับ2ของประเทศเนี่ยยังสู้กรุงเทพไม่ได้ในแง่ของการจราจร ครับ ฉะนั้นปัญหาหมอกควันในเมืองเนี่ยจะมาจากการเผาล้วนๆที่มาจากการเผาขนาดใหญ่ ครับ นะคะซึ่งเป็นจำนวนพันๆไร่ในช่วงเดือนมีกุมภาพันธ์ค่ะ อาจารย์ อันนี้จะเป็นสาเหตุที่หลายงานหลายชิ้นบ่งบอกเลยว่าของเรามาจากสาเหตุนี้ อาจารย์ครับ ผมทราบข้อมูลมานิดหนึ่งซึ่งผู้ชมหลายๆ คนก็อาจจะทราบตรงจุดนี้นะครับ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบ ที่เขาบอกว่าเผาป่าแล้วเราจะเจอเห็ดเพาะขึ้นจริงหรือเปล่าอาจารย์ จริงๆยังเป็นข้อที่สรุปได้ยากนะคะคือนักวิชาการก็ยังบอกว่าเห็ดเพาะหรือเห็ดเพาะภาษากลางเนี่ยนะเห็ดเพาะของภาษาบ้านเราภาษาจริงๆแล้วมันก็เกิดอยู่แล้วล่ะแต่เท่าที่คุยกับชุมชนคุยกับพื้นที่เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้พื้นที่มันโล่ง ครับ ก็อาจจะสะดวกในการเข้าไปหา อ๋อเป็นอย่างนี้ หรือ ครับ แม้กระทั่งผักหวาน ครับ ก็จะมีพื้นที่ที่หลายพื้นที่อย่างเช่นที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดลำปางเขาบอกว่าไม่ต้องเผามันก็เกิดมันก็งอกมันก็แตก ครับผม ค่ะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเอาวิชาการไปแลกเปลี่ยนกับชุมชนนะคะว่าถ้าไม่เผา ครับ แล้วก็ยังได้อยู่เนี่ย ครับ เราจะต้องคุยกันตรงนี้ให้เยอะจนกระทั่งเขาเชื่อ เขาชื่อ ค่ะเพราะเขากลัวจะไม่ได้นะ ครั คะ บผม ก็ต้องไปเผาหรือจับจองพื้นที่ไว้ก่อน ครับ นะคะเราจะได้เข้าไปเก็บ ครับ อันนี้ยังเป็นประเด็นที่จะต้องใช้เวลาคือในแง่วิชาการหลายท่านนะคะ ครับ ไม่ใช่เฉพาะมชเราก็มีการพยายามศึกษาว่าเห็ดเพาะหรือเห็ดถอบเนี่ย ครับ จะเพาะได้ไหม ครับ ถ้าอยากทานก็เพาะเหมือนเห็ดฟาง ครับ จะได้ไหม ครับ ก็ยังอยู่ในช่วงการวิจัย ครับ หรือว่าผักหวานจริง ๆ แล้วก็มีหลักฐานทางหลายพื้นที่บอก ถึงเวลามันใบไม้มันผลิมันก็งอกเอง ครับ นะแต่ก็อาจจะไม่ทันใจ ครับ นะคะก็ยังต้องใช้เวลาตรงนี้ ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะการเผาเพื่อหาพืชพันธุ์อะไรต่างๆ ในป่าแต่การเผานี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะหมอกควันที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่และหลาย ๆ จังหวัดในภาคเหนือตอนนี้จริงไหมครับอาจารย์ ค่ะจริงๆแล้วการเผานี่ไม่ใช่เฉพาะจะเอาหวาน ครับ หรือว่าจะไปเอาไข่มดแดง ครับผม หรือว่าจะรอให้เห็ดเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะจริง ๆแล้วเป็นเพราะว่าวัสดุเกษตรมันเยอะหรือว่ามีป่าที่จะต้องใช้พื้นที่ ครับ จะต้องกำจัดพื้นที่เพื่อที่จะเพาะปลูกหน้าต่อไปอันนี้เป็นปริมาณเยอะ อ๋อ ค่ะ ผม แต่ในแง่ของชาวบ้าน ครับ ที่จะเรื่องหาของป่าต่างๆนี่ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งแต่ณตอนนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักค่ะปัญหาหลักก็คือว่ามีพื้นที่หลังการเก็บเกี่ยวเกษตรแล้ว ในงานวิจัยของอาจารย์ทิพวรรณเนะครับผมได้เข้าไปหาแหล่งชุมชนเลยใช่ไหมเรียกว่าเข้าไปหาจุดที่เป็นฮอตสปอตใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ค่ะ มีเยอะไหมครับจุดที่เป็นฮอตสปอตเหล่านั้น คือเราเลือกพื้นที่เนี่ยนะคะ ครับ เนื่องจากเราทำงานวิจัยในตั้งแต่ปี 2550 มาเนี่ยนะคะ ครับผม เราทำวิจัยมาเราก็บังเอิญได้รับความอนุเคราะห์เรื่องแหล่งทุนเนี่ยเราได้มาตลอด ครับ 6-7 ปีเนี่ยนะ ครั คะ บ ฉะนั้นเราก็มีงานวิทยาศาสตร์ที่ออกมาทั้งในห้องแลบ ครับ นะคะว่าวิเคราะห์ฝุ่นในห้องถัดไป เราได้มาแล้วเราจะส่งข้อมูลเข้าไปถึงพื้นที่นะคะ ครับ ท
เพื่อให้ทางพื้นที่รับทราบเพราะเราเองก็ไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ข้างนอกไปถึงหลายอำเภอเช่นแม่แจ่มอมก๋อยอำเภอพร้าวหรือจังหวัดลำพูนจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าลำปางเราไปเชียงรายเราก็ไปฉะนั้นเรามีข้อมูลเหล่านี้ในระดับหนึ่งฉะนั้นตอนนี้เรามาถึงระยะที่เราจะนำข้อมูลลงสู่พื้นที่เราสามารถจะนำข้อมูลให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งในส่วนที่กลับเข้าสู่พื้นที่เพื่อให้คนในพื้นที่ได้รับทราบได้ข้อมูลนะคะซึ่งเราอาจจะมีโอกาสคุยละเอียดต่อไปว่าในกลุ่มใดบ้างในทำนองเดียวกันเราก็ข้อมูลของเราต้องเผยแพร่ไปในระดับกว้างระดับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนะคะซึ่งเรากำลังดำเนินการเรามีข้อมูลค่อนข้างเยอะเพราะว่าทั้งหลายจังหวัดที่เรามีโอกาสได้รับทุนแล้วเราเดินทางไปแล้วเราก็เก็บตัวอย่างฝุ่นเราเอาเครื่องวัดไปวัดในพื้นที่ซึ่งคุณไกด์คงทราบว่าเรามีสถานีวัดฝุ่นเฉพาะในอำเภอเมืองเพราะว่าเครื่องมันก็ประมาณบางที่ก็5 ล้านบางทีก็10 ล้านแล้วก็ต้องการดูแลฉะนั้นการที่จะติดตั้งแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะใช้เวลาฉะนั้นในระดับไกลๆในพื้นที่ที่มีฮอตสปอตที่คุณไกด์พูดถึงนะคะก็คือพื้นที่ที่มีการเผาแล้วเกิดจับด้วยฮอตสปอตได้เนี่ยเราก็เอาเครื่องไปตั้งเพื่อจะได้ค่าที่อยู่ในพื้นที่จริงๆยกตัวอย่างตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สนับสนุนก็คือที่อำเภอแม่แจ่มกับอำเภออมก๋อยซึ่งเป็นพื้นที่ฮอตสปอตมีจุดความร้อนสูงเนี่ยที่1ที่2สูสีกันนะคะเราก็เข้าไปดูพื้นที่เข้าไปศึกษาในเชิงหลายมิตินะคะเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์กล่าวว่านำเก็บข้อมูลจากจุดที่มีฮอตสปอตเยอะๆนะฮะแล้วก็กลับไปหาชุมชนนั้นอีกครั้งหนึ่งเราต้องโดยลักษณะก็คือเราไปเก็บข้อมูลเราอาจจะไปเก็บข้อมูลตั้งเครื่องวัดยาวเลยนะคะในทำนองเดียวกันเราก็จะเก็บข้อมูลเรื่องปัสสาวะในที่เกิดว่าเรามีเก็บปัสสาวะจากยังมาจากกลุ่มนักเรียนนะคะกลุ่มนักเรียนเนี่ยเราก็จะเก็บช่วงที่มีหมอกกันเยอะๆมีฝุ่นละอองในอากาศมืดหมดเลยในช่วงมีนาก่อนปิดเทอมเนี่ยเราก็จะเก็บปัสสาวะมาแล้วก็อาจจะเก็บหน้าฝนนี่ก็จะอากาศดีนะคะก็อยากจะเรียนว่าอากาศเชียงใหม่หรืออากาศภาคเหนือตอนบนเนี่ยไม่ดีตลอดเราต้องสื่อให้ได้ว่าเชียงใหม่หรือพื้นที่ภาคเหนือยังน่าเที่ยวแต่ว่าถ้าไม่มีฝุ่นละอองโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนบ้านเราสวยมากเราก็ไปเก็บฝุ่นละอองต่ำมากนะคะฉะนั้นเราก็เก็บหน้าฝนมาเป็นช่วงเก็บฝุ่นด้วยแน่นอนฝุ่นช่วงหน้าฝนเนี่ยอากาศมีมาตรฐานสากลมาตรฐานองค์การอนามัยโลกต่ำกว่า50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ช่วงที่หน้าหนาวแล้วฝุ่นละอองเยอะๆเนี่ยก็เป็น200-300ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ไปถึงค่ะซึ่งจะเห็นว่าอันนี้เป็นปัญหาที่จะต้องช่วยกันแก้เพราะว่ามันเกิดแค่ไม่ใช่เกิดตลอดมันเกิดเป็นช่วงเลยค่ะนี่ก็คือที่มาของงานวิจัยว่าเราจะทำอย่างไรให้ข้อมูลของเราเป็นประโยชน์ในแง่การแก้ไขการแก้ไขก็อาจจะหลายระดับนะคะก็เป็นปัญหาใหญ่เรื่องปัญหานี้ก็เพิ่งเกิดไม่กี่ปีนี่เองใช่ไหมเรื่องปัญหาหมอกควันที่เขาคันวิกฤตที่ได้ก็หมอกควันนี่ตั้งแต่ 2550 มานะคะจริงๆก่อนหน้านั้นเรื่องฝุ่นละอองในอากาศก็มีอยู่นะคะแต่มันจะไม่เห็นปรากฏชัดขนาดนี้ค่ะอันนี้ก็ปี 2550 ก็จะเห็นชัดมากอากาศขมุกขมัวเป็นสีครีมอ่อนๆสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะซึ่งมันเห็นชัดอะค่ะทุกคนรับทราบซึ่งตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ให้ทั้งการแก้ปัญหาหรือการวิจัยเพื่อจะเอาข้อมูลลงพื้นที่แต่ในทำนองเดียวกันเราก็มีข้อมูลจากคนนะคะจากคนการเจ็บคือเราคาดการเรื่องการเป็นโรคเรื้อรังนะคะคือโรคเฉียบพลันที่เห็นก็คือคันตาแสบจมูกอะไรเนี่ยนะคะหรือหลอดลมอักเสบเนี่ยจะเป็นภาวะเฉียบพลันถ้าคนที่ไม่มีโรคประจำตัวก็อาจจะเจ็บคอแต่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องไปหาหมอเพราะหายใจไม่ออกก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ก็จะมีการเก็บข้อมูลผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลอย่างคนที่เป็นหอบหืดแทนที่จะหมอนัดตอนนี้มาก่อนหมอนัดมาพ่นยา
อาจจะต้องขอนอนโรงพยาบาลแต่ของเราเนี่ยก็จะเจาะไปอีกประเด็นหนึ่งด้วยก็คือเมื่อฝุ่นเข้าสู่ร่างกายเมื่อกี้ที่เรียนกันคุยกันตอนแรกเนาะมันก็จะฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆคือ PM10 เราพูดถึงมาตรฐาน PM10 ก็คือขนาดตั้งแต่10ไมครอนลงไปก็เรียกว่า10ไมครอน9 8 7 6 5ลงไปจนเล็กจนเขาก็ไปนับกันอีกอันหนึ่งก็คือ 2.5 PM 2.5 ค่ะที่เรามีเครื่องวัดอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ PM1 ที่ตอนนี้ในหลายประเทศมุ่งไปที่วัด PM1 หรือว่า PM 0.1 ฝุ่นนาโนยิ่งเล็กเพราะว่าในจำนวน PM10 เนี่ยก็จะมีฝุ่นหลายขนาดเราสัดส่วนไม่เท่ากันณวันนี้เรารู้แล้วข้อมูลฝุ่น 2.5 เนี่ยประมาณถึงบางครั้ง 70% ของ PM10 หมายความว่าฝุ่น PM10 เนี่ยจะมี PM 2.5 เยอะเลยทีนี้ทำไมเราต้องกลัวฝุ่นขนาดเล็กๆเพราะว่ายิ่งเล็กยิ่งเข้าไปลึกนะคะ PM10 เนี่ยก็จะอยู่แต่ข้างบนนี้นะคะจมูกเราก็จะกรองไว้ได้บ้าง PM 2.5 ก็จะเข้าไปถึงปอดนะคะแล้วก็ PM1 ก็จะเข้าไปถึงเส้นถุงลมปอดแล้วก็สามารถจะเข้าสู่เส้นเลือดปอดยิ่งเล็กยิ่งเข้าได้ลึกใช่ไหมค่ะฝุ่นนาโน 0.1 หรือ100 นาโนเนี่ยก็ยิ่งจะเข้าสู่เส้นเลือดปอดคาร์บอนแบบใหม่ที่มาจากพืชต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นสารเรียกว่าไฮโดรคาร์บอนที่จริงสารที่มันเยอะกว่านั้นไฮโดรคาร์บอนก็เป็นกลุ่มสารนะคะกลุ่มสารที่เราเรียกว่า PAH นะคะโพลีไซคลิกแอโรมาติกไฮโดรคาร์บอนเนี่ยในกลุ่มนั้นเนี่ยณขณะนี้เราวิเคราะห์ด้วยอีกข้อมูลนี้ก็คือเราวิเคราะห์16 ตัวในกลุ่มสารเนี่ยเป็นของมาตรฐานสหรัฐอเมริกาว่ามันมีเป็น100เอา16 ตัวนี่ก็พอละนะคะมี7 ตัวที่เป็นสารก่อมะเร็งอันนี้ที่เราโกรธแล้วเราก็เอามาประมวลดูว่าคาดการณ์ว่าจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอะไรเนี่ยในวันข้างหน้าซึ่งต่างจากโรคเรื้อรังโรคเฉียบพลันเมื่อกี้ที่หมอกกันมาแล้วตาทันแต่อันเนี้ยไปข้างหน้าที่มันเข้าสู่ร่างกายและไปข้างหน้าเนี่ยแต่ละคนจะมีความเสี่ยงเท่าไหร่เราก็คำนวณออกมาได้นะคะถ้าเราไม่มีปัญหาแบบเนี้ยเราก็จะตัดความเสี่ยงเรื่องการโรคมะเร็งของเราเนี่ยออกไปอาจารย์ครับนี่คือเครื่องอะไรครับอาจารย์ครับเป็นเครื่องเก็บตัวอย่างฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศนะคะครับผมเราจะเก็บ24 ชั่วโมงครับค่ะเราก็ตัวนี้ก็จะเป็นPM 2.5ครับผมอีกตัวนึงก็จะเป็น PM 10ครับผมมันทำงานยังไงครับอาจารย์ครับยกตัวอย่างตัว PM 10นะคะก็คือจะมีการดูดอากาศเข้ามาแล้วก็จะมีการคัดเอาเฉพาะ PM 10ฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า10 ไมครอนเข้ามาในเครื่องชิ้นใหญ่เอาออกไปชิ้นใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้เอาออกไปแล้วก็จะมาติดบนกระดาษกรองติดบนกระดาษกรองตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับใช่ค่ะครับผมซึ่ง PM 2.5 ก็จะทำงานเหมือนกันก็คือคัดเอามากกว่า 2.5 ออกไปแต่กรณีในกระดาษกรองนี่ก็จะเป็น PM 10นะคะตัวอย่างนี้ทั้ง4อันเป็น PM 10หมดเลย PM 10ค่ะก็อยากจะให้เห็นว่าแผ่นกรองที่ตอนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยจะสีขาวสะอาดสะอาดเลยนะฮะทีนี้เราเก็บแบบมาตรฐาน24 ชั่วโมงใน24 ชั่วโมงแบบในช่วงอากาศดีๆเราก็จะได้สีประมาณสีครีมนี่นะคะจางๆสวยงามนะครับสีนวลๆนี่เนาะก็อันนี้ดีกับร่างอากาศมาตรฐาน WHO ก็คือ50 ไมโครกรัมต่อวันนี่คือมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกสากลต้องเป็นอย่างนี้ยุโรปครับผมยุโรปสหรัฐบางรัฐครับผมอันนี้ก็คือตัวแท้ๆก็คือ PM 10 52เกินไป2 ไมโครกรัมก็โอเคยังดูโอเคนะช่วงนี้ถ้าอยากจะเรียนว่าเวลาหายใจเราจะสังเกตได้ว่า50เนี่ยหายใจดีอยู่พอมันมากขึ้นอันถัดไปนะคะในช่วงที่อากาศเราไม่ค่อยดีเนี่ยจะเห็นว่ามีสีเข้มขึ้นเนี่ยอันนี้ไปวัดดูแล้วได้122 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์ครับผมจริงๆแล้วเราช่วงนี้เราหายใจอึดอัดก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังหรือเรียนคุณไกด์ว่าเราจะได้ตัวชี้วัดอันนึงเลยว่าถ้าเราหายใจอึดอัดมันจะเกินจาก60ไปละแล้วแต่ความไวแต่ถ้า120นี่พวกเราทุกคนอึดอัดแล้วหายใจแล้วรู้สึกอากาศมันหนักแล้วก็อาจจะจมูกดังๆนะคะจะเห็นว่าอันนี้122เกินไปแล้วนะคะถ้าตามแบบนี้
ครับ ถ้าเราอยู่ในกลางแจ้ง 24 ชั่วโมงเราก็จะปอดเราจะได้ฝุ่นหมดนี้เลย ครับผม อันนี้ที่ถัดมานี่รุนแรงมากก็คือ โอ้โห 192 อันนี้เกินมาตรฐานไปนะคะ ครับ บางครั้งเนี่ยบางปีเนี่ย ม 300ฉะนั้นมันจะดำเมี่ยมนะคะ ครับ ค่ะอันนี้ 192 ไมโครกรัมต่อลิต ครับ ร เหมือนมีใครเอาอะไรมาทาสีดำทาเลย ที่ นะ มันเป็นฝุ่นเล็กๆก่อนนะคะ โอ้นี่เป็นฝุ่นเล็กๆนะอาจารย์พอจะเทียบได้ไหมครับว่าเจ้าฝุ่น มันขนาด PM10 ไหน เนี่ยมันขนาดไหนครับอาจา ฝุ่ ร น ย์ครับ PM10 เนี่ยถ้าเทียบกับเส้นผมนะคะ ครับ เส้นผมของอาจจะเล็กกว่า 7-10 เท่า เส้นผมของเรา เส้นผม เส้นผมที่โตหน่อยก็อาจจะ ครับ ฝุ่นนี่ก็จะเล็กกว่าประมาณ7 เท่า เส้นผมนี่ไม่ได้มองด้านยาวใช่ไหมมองอีก เส้น ด้า ผ่าน ห ศู นึ่ น ง ย์เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอ้โห ฉะนั้นฝุ่น ครับ จะเล็กมาก ทีนี้ที่เล็กยิ่งไปก็ยิ่งจะมองไม่เห็น ครับ ลอยอยู่ในอากาศ ครับ เราจะมองไม่เห็น ครับผม แต่มันมากจนทำให้เรามองเห็นทำให้เรามีความรู้สึกว่าอากาศเรามองไม่เห็น ครับ มันเยอะเลย ค มั รั น บ เยอะแล้ว แล้วมันยังมีอย่างอื่นผสมปนอยู่ ครับผม ค่ะแล้วก็เอาเนี่ยมาวิเคราะห์ ครับผม วิเคราะห์ดูสารพิษ ครับผม ค่ะ นี่อาจารย์ครับแล้วผลสุดท้ายนะครับที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยของอาจารย์ครับผมต่อที่มีต่อชุมชนนะครับของ ค่ะ สโคปแค่ชุมชนนะฮะ ค่ะ ชุมชนมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรหรือยังครับอาจารย์ครับ ณเบื้องต้นที่เราเห็นล่าสุดนะคะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะฤดูกาลนี้ หรือปีนี้นะคะ ครับ มันยังเป็นการนำร่องที่เข้าไปสู่พื้นที่ ครับ คือบอกผลในเชิงจริงจังกับหัวหน้าท้องถิ่น หรือผู้นำท้องถิ่นคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครับผม แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอ ครับ หรือจังหวัด ครับ ฉะนันท่านทั้งหลายก็จะต้องมีข้อมูลเหล่านี้ต่อไปอีก ครับผม นะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนหรือการสร้างความตระหนักในอย่างหลายคนทราบเนี่ยไม่ว่าเรื่องไหนเนี่ยใช้เวลา มันมีปัจจัยอื่น ปัจจัยเศรษฐกิจ ครับ ถ้าไม่เผาแล้วจะให้ทำอะไร ปากท้องของเขาด้วยนะอาจารย์ ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่เผาแล้วมีทางออกให้ไหม ครับ ทางออกนี่ก็ไม่ใช่ว่ามีทางออกเดียว ครับ และแต่ละคนก็อาจจะเลือกทางออก1 2 3 ครับ ค่ะคงต้องปีหน้าเราคาดการณ์ว่าปลายปี 2557 หรือก่อนประมาณตุลาเนี่ย ครับ จะควรจะต้องมีแผนการจัดการต้นแบบ ครับ ให้กับพื้นที่ที่มีจุดความร้อนสูง ครั ฮอบ ตสปอตสูงเนี่ย ครับ เพื่อที่จะลองปฏิบัติ ครับ นะคะการสร้างความตระหนักหรือการรับทราบข้อมูลของชุมชนเนี่ยเป็นไม่ใช่แต่เฉพาะชาวบ้านนะคะผู้บริหารของชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำอำเภอระดับอำเภอระดับจังหวัดเนี่ย ครับ ท่านจะได้ข้อมูลแล้วท่านก็คงจะต้องไปคิดพิจารณา โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องส่งต่อ ครับ ให้กับชุมชนโดยอาจจะเป็นเสียงตามสายต่างๆคือเราต้องสร้างความเข้าใจให้กับผู้นำท้องถิ่น ครับ ให้ได้ข้อมูลที่เรามี ครับ นะคะ โดยที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนให้มันเหมาะสม ครับ กับความเข้าใจนะคะ ขอให้เป็นภาษาชาวบ้านด้วย เป็นภาษาชาวบ้านซึ่งอันนี้เราก็จะมีนักวิจัยทีมเนี่ยจะช่วยกันนะครับ ครับ ค่ะตอนนี้เราต้องใช้เรื่องสื่อเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ครับ แต่เรามาแก้ไข ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับเนาะ ใช่ค่ะ ที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนต้องช่วยกันทุกคนจริงๆนะฮะ ค่ะ ปัญหาหมอกควันในเอาเฉพาะในเชียงใหม่นะครับ รวมถึง ค่ะ พื้นที่ทางภาคเหนือ ภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนบน มันแชร์กัน แชร์กันใช่ไหม เพราะว่ามันข้ามจังหวัดมาได้ ครับผม นะคะอย่าเพิ่งไปเพื่อนบ้านเลยนะคะ ครับ เพื่อนบ้านยังถัดออกไปอีกนะ ครั คะ บผม จริงๆแล้วฝุ่นมีการเผาที่อำเภอหนึ่งก็ ครั จะ บ มาอีกอำเภอหนึ่งได้ ครับผม หรือเผาที่อีกจังหวัดหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาคุยกัน ครับ เราอาจจะต้องมาซ้อมแผนกันในระดับภูมิภาคของเราก่อน ครับ ในระดับต่างประเทศเนี่ย ครับ ก็อาจจะถัดไปครับ ครับอาจารย์ครับตอนนี้เราได้พูดคุยถึงงานวิจัยของอาจารย์พอสมควรแล้วนะครับ และตัวผู้ชมหรือว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ได้มองเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดจากงานวิจัยของอาจารย์มามากพอสมควรเลยทีเดียว แล้วเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการช่วยในการทำงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสขึ้นไปดูกัน ได้ นะค ค่ะ รับ ได้ค่ะ เหมือนดูหนังวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างนะอาจารย์นะจะมีโอ้โหมี มีโรบอทนะะ ครับเป็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์แล้วเครื่องนี้มีไว้ทำอะไรครับ เครื่องนี้ณขณะนี้เราใช้วัดสารพิษที่เรียกว่า PAH บนฝุ่น ครับ เราเก็บตัวอย่างมานะ เอา คะ ฝุ่นมาวัดนั่นเอง เอาไปสกัดแล้วก็เอามาวัด ครับ เราสกัดแล้วอยู่ในสารละลายแล้วสารพิษน่าจะอยู่ในสารละลาย
ครับผม แล้วก็เอามาวัด อ๋อแล้วเราจะได้ค่าอะไรออกมาค เรา บ ก็จะได้ชื่อค่าปริมาณของสารพิษ ครับผม มีหลายชนิด อ๋อ มีกี่ชนิดแล้วก็มี ครับผม เท่าไหร่ ครับ ค่ะแล้วเราก็จะมาประมวลผล อ๋อประมวลผล แล้วก็เอาออกไปประมวลข้างนอกด้วยเพื่อคำนวณเสร็จแล้วเราก็จะบ่งบอกได้ว่าสารพิษตัวเนี้ย ครับ มีแหล่งกำเนิดมาจากน้ำมันเชื้อเพลิง อ๋อ หรือว่ามาจากการเผาชีวมง อ๋อ คล ครับคือเราสามารถรู้ได้ว่าต้นกำเนิดของ ค่ะ ฝุ่นพวกนี้มาจากไหน ใช่ค่ะอัน ครั นี้ บ ก็ ผม จะเป็นตัวบอก ครับครับ อันนี้เรามีเครื่องที่กำลังทำงานหลายชนิดนะคะ ครั แต่ บ ว่า ผม เราจะมาดูเครื่องที่เรากำลังเซตนะคะคุณแสวงกำลังเซตเครื่องที่เราจะวัดสารอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงการเผาพืชนะคะ อ๋อ ดีโวกลูโคแซนซึ่งอยู่บนฝุ่นเหมือนกัน ครับ ค่ะฉะนั้นถ้าเราบ่งบอกก็จะชี้ชัดเลยว่าฝุ่นเนี้ยมาจากพืช อืม นะคะ ครับผม ไม่ได้มาจากน้ำมันเชื้อเพลิง ครับ ก็จะบ่งบอกชัดขึ้นเลยก็จะทำให้เรามีคำตอบ ครับผม ชัดเข้าไปมากขึ้นนะคะ ครับ ค่ะ จะได้หาสาเหตุที่แท้จริงได้ ได้ค่ะก็จะเป็นข้อมูลสนับสนุน ครับ เวลาในการนำไปสู่การแก้ปัญหาวางแผนว่านี่ไงมาจากแหล่งแบบเนี้ย ครับ นะคะ ครั จะได้มีข้อสรุปที่เป็นวิทยาศาสตร์ ครับ ค่ะค่ะ ครับ จะเห็นว่าทุกเครื่องเนี่ยเราก็จะมีระ มี บบครับ ความปลอดภัยของ ครับ คนทำงานนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วตรงนี้ก็อาจจะมีไอเล็กๆน้อย ครับ ๆที่ไอของสารเคมีเนื่องจาก ครับ เครื่องนี้มีความร้อน อ๋อ ค่ะ เครื่องนี้จะต้องมีความร้อนทำให้เป็นไอฉะนั้นที่มันเศษของมันก็จะเก็บออกดูดออกไป อ๋อดูดไปผ่านท่อตรงนี้นี่เอง ค่ะ อาจารย์ ค่ะ จะเห็นว่านี่เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้อะค่ะ อากาศเย็นนะคะ อันนี้ สบาย ต้องมีความเย็นเหมาะสม อ๋อต้องมีอุณหภูมิในห้องแลบ ต้องเปิด หมาะสมด้วย แอร์เวลาทำงาน อ๋อ ค่ะ ครับ ค่ะ ผม นะคะ อันนี้ก็เขากำลังเซตนะคะ ครับ คุณแสวงก็จะเนื่องจากแลบแต่ละชนิดเราจะต้องมีการพัฒนาขึ้นมา ครับ นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นงานวิชาการ ครับ แล้วก็จะแลบก็จะต้องมีความน่าเชื่อถือได้ ครับ ยันผลที่ได้เราก็สามารถจะนำไปสู่การเผยแพร่ทั้งในระดับนานาชาติ ครับ หรือว่าเราก็มั่นใจ ครับ ที่จะเอาข้อมูลลงไปสู่พื้นที่นะคะว่าข้อมูลมันเชื่อถือได้ เราก็จะมีการพูดคุยเรื่องไปสู่การแก้ปัญหาโดยบนพื้นฐานของข้อมูลวิจัย เนื่องจากเรามีงานค่อนข้างหลายชนิดนะคะซึ่งแต่ละเครื่องก็สามารถจะเปิดขึ้นมาวัดได้หลายอย่าง ครับ นอกจากงานหลอกควันที่เราขณะนี้เราทำอยู่เราก็อาจจะขยายไปในอนาคตอีก ครับ เช่นตรวจในเลือด อ๋อ สารพิษที่เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยก็จะไปเกาะกับDNA นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวชี้ชัดเข้าไปอีก ครับ ประเด็นหนึ่งว่านี่ไง ครับ เป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่การเกิดโรคมะเร็ง อืม ในอนาคต ครับ เพราะโรคมะเร็งต้องอาศัยเวลา ครับผม ค่ะ โอ้มี ก็มีงานวิจัยในด้านเรื่องของพันธุ์ที่เราจะ ครับ เกี่ยวกับสุขภาพของเราเนี่ยมีอีกเยอะค่ะ เยอะ มีอีก ครับ ที่เราจะพัฒนาในแง่ความเป็นงานวิทยาศาสตร์สุขภาพ ครับผม ให้มันยิ่งขึ้นไปอีก ครับผม ในแง่ของการวิจัย ครับ แล้วก็เอาไปใช้เพื่อแก้ปัญหาได้ด้วย ครับผมมีทั้งปัสสาวะนะครับ มีทั้งมาจากฝุ่น ฝุ่น ละอองเอง แล้วต่อ มาจาก ไป เลือด ก็ อีก จะเลือด อืม ค่ะ มีทั้งเลือดอีก ก็ลมหายใจ ลมหายใจด้วย ที่ตอนนี้เราเซตทำไปแล้ว อ๋อ นะคะ ครับผม คือเก็บลมหายใจที่เมื่อมีเครื่องผ่านเครื่องลมหายใจนั้นก็จะเป็นน้ำค่ะเป็นของเหลว อ๋อ แล้วก็ ครับผ เอา ม ของเหลวนั้นไปตรวจ อ๋อถ้าหายใจผ่านเครื่องปุ๊บจะกลายเป็นของเหลว ค่ะ ครับ มันจะมี ผม เครื่องที่แช่เย็นนะคะ อ๋อ แล้ว ครับผม อันนั้นก็จะดูว่าระบบทางเดินหายใจเนี่ย ครับ มีการอักเสบ ครับผม อันนั้นก็จะช่วยชี้ชัดแล้วก็ช่วยถ้าในแง่ของการรักษาหมอก็จะให้การรักษาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ๋อครับผมอาจารย์ครับได้ข่าวว่าปกติแล้วเนี่ยเครื่องตรวจจับฝุ่นละอองเนี่ยต้องนำเข้าจากต่างประเทศจริงไหมครับอาจารย์ครับ ค่ะใช่ค่ะ แต่มีความ สั่งซื้อค่ะ ครับแต่มีความน่ายินดีอย่างยิ่งอยู่อันหนึ่งนั่นคือผลงานของอาจารย์นั่นเอง ที่ว่าอาจารย์ได้ประดิษฐ์เครื่องวัดฝุ่นละอองขนาดเล็กขึ้นมา ค่ะ ครับผมซึ่งนั่นก็คือเกียรติบัตรที่วางอยู่ตรงนี้นั่นเองใช่ไหมฮะอาจารย์นะ ก็สืบเนื่องจากที่เราได้ทุน ครับ วิจัยเลือดหมอกควันจากวชเนี่ย ครับผม มา2-3 ปีเนี่ย ครับ ก็เห็นว่าการสั่งซื้อเครื่องเนี่ยมันแพง ครับ ก็มีแนวคิดกับอาจารย์สุชาติเกียรติวัฒนเจริญจากคณะเทคนิคการแพทย์แล้วก็ ครับ อาจารย์สุภชัยชัยสวัสดิ์จากคณะแพทยศาสตร์เนี่ยมาท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเนี่ยนะคะเนื่องจากมีความรู้เรื่องเทคนิคเยอะ ก็ประดิษฐ์เครื่องต้นแบบขึ้นมา
ในการที่จะวัดฝุ่นละอองแบบอ่านผลทันทีเลยนะคะซึ่งก็เครื่องต้นแบบนี้ได้รางวัลเกียรติคุณเมื่อ2 ปีก่อนนะคะค่ะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในช่วงที่จะพัฒนาให้สามารถจะนำไปใช้ได้ในภาคสนามต่อไปค่ะอาจารย์มีแรงบันดาลใจในการทำงานวิจัยชิ้นนี้อย่างไรครับสั้นๆเลยนะคะก็คือเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ 2550 เนี่ยก็ด้วยความที่เรามีพื้นฐานในงานวิจัยอยู่ในระดับหนึ่งคือมีความพร้อมเรื่องบุคลากรทั้งที่เป็นทีมวิจัยและนักศึกษาแล้วก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือละค่ะก็ทำให้เรามีความคิดว่าถ้าเราสามารถจะได้ทำวิจัยร่วมแก้ปัญหาหมอกควันตรงนี้ในประเด็นที่ผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเราทุกคนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ก็ทำให้เรามีกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจที่เราให้เราฟอร์มทีมนะคะจริงๆแล้วนักวิจัยไม่ได้อยู่แต่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะเรามีนักวิจัยจากคณะต่างๆจากอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จากทางนิติศาสตร์ซึ่งจะมาดูเรื่องในแง่กฎหมายในแง่ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือการแก้ไขเรื่องชุมชนนะคะมีจากคณะแพทยศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์หรือแม้กระทั่งบุคลากรทางสาธารณสุขซึ่งดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชนในทั้งในพื้นที่ทุกแห่งเนี่ยนะคะเรามาทำงานร่วมกันค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้ที่เป็นนักวิจัยด้วยกันหรือว่าเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเข้าสู่วงการนี้บ้างครับก็ในลักษณะถ้าจะเป็นน้องใหม่นะคะก็อยากจะฝากว่าก็มาร่วมทีมทำงานกันจะไปได้เยอะกว่านะคะก็แล้วเมื่อเราได้พัฒนาเราก็อาจจะขยายงานของแต่ละท่านไปแต่อยากจะฝากว่านักวิจัยรุ่นใหม่เนี่ยนะคะที่เข้ามาสู่แวดวงหมอกควันเนี่ยอยากให้มีความตั้งใจนิดนึงเพราะว่าปัญหาน่าสนใจนะคะแต่ว่าการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะยิ่งน่าสนใจมากขึ้นแต่เราจะต้องในลักษณะที่เราพูดกันก็คือเรื่องกัดไม่ปล่อยนะคะอันนี้สำคัญมากเรื่องการทำวิจัยต้องกัดไม่ปล่อยคือประเด็นนั้นจะต้องไปให้สุดนะคะแล้วก็เมื่อเราทำงานมีผลงานเนี่ยแหล่งทุนก็จะมองเห็นนะคะเราก็โชคดีที่เราได้แหล่งทุนสนับสนุนมาโดยตลอดจากสภาวิจัยแห่งชาติวช.จากสสส.นะคะแล้วก็จากทางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็ให้ทุนเรื่องหมอกควันเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนลำพังแนวคิดมีวิชั่นแต่ถ้าไม่มีทุนสนับสนุนเราก็จะไม่ได้ทำฉะนั้นเราบังเอิญก็เมื่อเราจัดทีมแล้วเราโชคดีที่เราได้ทุนด้วยจะเห็นว่ามีพี่ๆที่อยู่ในระดับบัณฑิตศึกษาอยู่ครับอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆที่กำลังทำงานในจุดนี้อยู่ด้วยส่วนหนึ่งก็คือเราดีใจที่งานวิจัยของเราได้สร้างคนรุ่นใหม่นะคะในระดับปริญญาโทปริญญาเอกในสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมหรือสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะเพราะคนเหล่านี้จะได้ไปขยายผลในการทำงานในอนาคตเพราะว่าประเด็นเรื่องวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมหรือวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยยังจะมีประเด็นต่างๆเยอะนะคะก็ดีใจที่โครงการหมอกควันของกลุ่มเราที่มช.เนี่ยได้มีโอกาสสร้างคนเหล่านี้ค่ะสำหรับในวันนี้นะครับรายการ CMU Research Idol ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ดร.ทิพวรรณประภามณฑลหน่วยวิจัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มาได้โอกาสนี้